ผู้ยิงเห็นผู้ยิงเห็นนางเนี่ยมาทานครับเนี่ยครับเมื่อเราตีแล้วเนี่ยได้ยินเสียงแคนดังร้อยแอนมาจากแม่นชันเริ่มเลยในบ้านในบ้านเบิ่งเนาะไปน้อพักอยู่ไปจัดงานมาเลยคนไกลบ้านคือหูบ่นอทำนองลายลองลายเศร้าฟังแล้วเงาคือทอดแม่พ่อสะกินใจให้คือพ่อหลายสิ่งที่รออยู่ในความจำนับแต่ความจนพาดิ้นรนเป็นคนไก่กินความทุกข์บีบให้ต้องดิ้นยากงานบ่เศร้าแต่เศร้าอยากเอาไปในบ้านในบ้านเบิ่งไงมวยสื่อเครื่องเสียงมาไกลหลายปีกี่ตัวอยู่ก็ทมบ่ได้ฟังลำ4-5 คนแล้วไปคืนนี้มันแจ้งให้ถามว่าเรื่องว่าเมื่อบ้านไหนแม่นผู้ใดเป็นคนเป่าแค้นกระซาแต่คนลอยฟังมันช่างมีแหงใจลาคนอยู่แม่นฉันยังเป่าแค้นบ้านซ้ำบ่ยานอายืนยันว่าเจ้าของเป็นไผอ่อนสอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคนลายสูดเสน่ห์เสียงแคนแล่นจากแม่นฉันหล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้านสู้เพื่อฝันบนทางยากแสนให้แน่นเหนียวคือปั่นเขาคนบ้านเขาฮักกันมันแก่นพออีกเนี่ยเด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจไกลบ้าน